สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเบียร์ช้างจะพาทุกคนมาชมเกมกันพบกันระหว่างฝ่ายน้ำเงินพบกับฝ่ายแดงนะครับโดยฝั่งน้ำเงินจะมีไฟเตอร์เป็นเอมิลี่แครี่เป็นแวนฟาร์มเป็นคินแนกและแครี่เทลนัสและเมดมาแกนกาส่วนฝั่งแดงจะมีเมดเป็นนาตยาฟาร์มเป็นคิดแนกแครี่เป็นแวนอลัมเป็นแทงส่วนโมทอสไฟเตอร์แทงนะครับผมเราก็เกมกำลังเตรียมการนะครับขณะนี้กำลังดาวน์โหลดและเกมก็ได้เริ่มขึ้นนะครับผมตอนนี้มาแกนก้ากำลังไปกลางนะครับได้ออกของชิ้นแรกนะครับผมลดอมตะไปนะครับขณะนี้กำลังเดินไปที่เลนกลางนะครับโดยเอมิลี่กับแวนจะไปบนนะครับส่วนเทลนัสไปล่างคนเดียวนะครับส่วนคินแนกจะกำลังฟาร์มอยู่นะครับเลนกลางตอนนี้ แมคเคนก้าพบกับนารายานะครับขออภัยนะครับไม่สบายครับผมฝั่งนั้นโมทอสก็อยู่บนนะครับคนเดียวเจอกับ2ตัวฝั่งลาแวนกับเอมิลี่นะครับส่วนเลนล่างมีเทลนัสพบกับอลัมและแวนนะครับของฝั่งนั้นนะครับผมตอนนี้เกมเริ่มมาได้1 นาทีครึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่มีสกอร์อะไรเกิดขึ้นนะคิดแนกก็กำลังฟาร์มนะครับฟาร์มยังไม่เสร็จด้วยโอเคเจ็บอยู่นะครับที่โดนสกิลของนาตยาไปกี้นี้โดนอีกแล้วนะครับเจ็บพอเอาเรื่องตอนนี้ก็ขอฮิวก่อนนะครับใช้สกิล2ครับเพื่อฮิวนะครับโอเคสกิล2ฮิวให้เพื่อนได้กับฮิวให้เราได้นะครับบอกสำหรับคนที่รู้นะครับตอนนี้ First Blood ก็เกิดขึ้นในนาทีที่2นะครับเป็นโมทอสสามารถคิวเอมิลี่ไปได้นะครับผมตอนนี้โดนสกิลของนารายาไปอีกแล้วส่วนเลนล่างยังไม่มีการปะทะอะไรเกิดขึ้นนะครับนารายาขออภัยครับเทลนัสขอตัววับกลับบ้านขณะนี้คินแนกได้คิวแวนไปด้วยนะครับผมตอนนี้คิดแนกเหมือนจะมาโผล่บ้านเรานะครับเอมิลี่ก็พยายามสกัดกั้นอยู่แต่ว่าจะได้หรือไม่นะครับเหมือนว่าไม่ได้นะจะโดนแย่งบัฟฟ้ากันไปได้นะส่วนนารายามากันเราไว้นะครับ โอเคนะครับส่วนเลนล่างยังไงเนี่ยเลนล่างก็ปกตินะครับส่วนเลนกลางมาตอนนี้เลนกลางเรามา3นะครับส่วนฝั่งนั้นเหมือนจะเหลือ1ตอนนี้คิดแนกมาสมทบเหลือ4ตอนนี้ก็เหมือนจะแยกย้ายกันด้วยดีนะครับผมขอดิ้นพันนะครับพูดเร็วไปหน่อยตอนนี้เลนกลางก็มีอารัมนะครับฝั่งนั้นกับแวนนะครับขึ้นมาเลนบน2ตัวนะครับทีนี้อยู่เลนล่างนะครับตอนนี้ขึ้นมาบนตอนนี้เราก็อยู่กับคิดแนกนะครับกันป้อมไว้ก่อนนะฮิวให้เพื่อนด้วยนะครับตอนนี้เลนบนเหมือนจะมีการบวกกันเกิดขึ้นนะครับ2 ลุม 1ดูเรากำลังไปสมทบกับเอมิลี่นะครับดูเหมือนเอมิลี่จะตายไปแล้วนะครับตอนนี้ฝั่งบนมีอยู่3ตัวตอนนี้เราก็ได้ของชิ้นแรกไปแล้วเราต้องเจอกับแวนโมทอสและนาตยานะครับเหมือนเราจะโดนตอดอยู่นะครับเราก็ต้องเอาค่าคีปไปเรื่อยๆสกิล1คอยสโลคีปไปนะครับอย่าให้มันเข้าและดูเหมือนว่าโมทอสจะมาบวกกับเรานะครับผมมากันโอ้โหเราก็โดนไปนะครับแม่แต่ว่าต้านไว้ไม่อยู่เราก็ตายไปในที่สิ้นสุดนะครับผมตัดภาพมานาทีที่6นะครับก็เหมือนมีการยอมแพ้กันเกิดขึ้นนะตอนนี้2 คนปะทะ3 คนนะครับดูเหมือนจะล็อกไว้ในป้อมแล้วเราก็ใช้สกิลนะครับโอ้โหอันติไม่ทันถึงทันก็ไม่ตายนะครับตอนนี้คีปก็เข้ามาตัวแรกนะครับเราเหมือนจะออกรองเท้าได้แล้วนะครับเอมิลี่ดูเหมือนจะเข้าไปบวกนะครับมั่นใจขนาดนั้นเราก็คอยเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่าช่วยไม่ได้นะครับเราก็ต้องถอยนะเอมิลี่ก็ตายไปนะครับเราก็กันคีปไว้นะตอนนี้นะครับผม ตอนนี้แม่คิดแนกจะโดดไปใส่แวนกินนี้เหมือนจะโดดพลาดนะครับโหเข้าไปในวงตีนะครับแวนก็ไม่รอดแวนฝั่งเราไม่รอดแม่ทีมเรานี่แจกกันมากเลยนะครับผมตอนนี้คิดแนกก็แม่เราก็เสียป้อมไปได้นะครับเรายอมสละป้อมดีกว่านะเพื่อไม่ให้เราตายนะครับผม
ดูเหมือนตอนนี้ฝั่งนั้นจะมีนารยาแวนและก็อลัมนะครับผมกีนี้จะตามฆ่าได้หรือเปล่าแหมอลัมแหมโดนล็อกเราก็ยิงนะครับปกติถ้าอลัมล็อกตัวไหนเราห้ามยิงนะครับเพราะว่าแหมกำลังพูดอยู่มันก็กำลังมาฆ่าเราเลยครับตอนนี้ตัดมาที่นาทีที่8นะครับผมดูเหมือนว่าเราจะได้ดับเบิลคิวนะครับแหมแต่ว่าได้ดับเบิลคิวก็ยังไงเราก็ตายนะครับดูเหมือนคิดแนกจะมาฆ่าเราส่วนตอนนี้โอ้โหแวนอันติได้นะครับกีนี้ได้เลยได้ค่าตัดมาที่นาทีที่9นะครับมาเลนบนยังไงโมทอสก็ไม่รอดนะครับส่วนอารัมยังไงครับอารัมก็ยังไม่ถอยนะอารัมก็ยังจะบวกกับพวกเรานะครับผมกิดแนกโดนล็อกนะครับโอ้โหฝั่งนั้นก็มีนายยามมาช่วยนะครับเอาแวนดูเหมือนจะบวกแล้วเข้าไปตายแล้วนะครับผมตอนนี้เลนบนเราก็กำลังเคลียร์อยู่นะครับนะแต่ยาฝั่งนั้นดูเหมือนแม่มาทันเวลากินนี้นะครับเลยได้คิวไปนะใช่หรือเปล่าตอนนี้เราก็เหมือนกำลังจะได้ป้องกันแล้วตอนนี้โอ้กิดแนกมาพอดีนะครับแม่กิดแนกก็จะบวกกับเรานะครับแม่เพื่อนดันมาช่วยเราก่อนนะขออภัยครับไปช่วยมันก่อนนะโอ้พูดผิดเยอะเว้ยวันนี้ลิ้นมันพันโอเคนะครับ ดูเหมือนคิดแนกจะโอ้โหคิดแนกเจอคิดแนกแต่คิดแนกฟังเรากากกว่านะครับตัดภาพมาตรงกลางนะเลนกลางนะครับโอ้เอมิลี่โดนล็อกแล้วแวนก็ไปตีอลัมนะครับทำให้สะท้อนมาโดนเอมิลี่นะครับทำให้เอมิลี่ตายนะตัดภาพตอนที่เราเกิดนะครับเรามีของอยู่3อย่างนะโอเคเราก็คอยกันป้อมไปนะครับดูเหมือนเอมิลี่จะพิมพ์มาว่าแวนเวลาแทงล็อกอย่าโจมตีนะครับผมโอเคใช่นะพูดถูกนะอลัมเอมิลี่พูดถูกนะครับดูเหมือนแวนจะยืนนิ่งนะครับดูเหมือนจะพิมพ์โต้ตอบกันนะครับผมยิ่งโจมตีเลือดเพื่อนยิ่งลดแวนตอบว่ามึงง้อนะครับมึงง้อ กูไม่ตีเลยกูไม่ตีเลยนะครับแต่จะมีภาพย้อนหลังหรือเปล่าวันนี้เราก็ไม่รู้นะครับมึงตายเองโอเคเรามาดูภาพย้อนหลังกันเลยดีกว่านะครับตีนี่แล้วตี2 ทีแล้วก็ไปนะครับก็ถือว่าตีอยู่นะกูโดนล็อกค่าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับดูเหมือนเอมิลี่จะเป็นผู้หญิงด้วยอีเง่านะครับเอมิลี่พิมพ์ด่าแวนว่าอีเง่านะครับผมแวนจะตอบว่ากูไม่ได้โง่นะครับผมจะพิมพ์ไม่เอกแต่พิมพ์สระอามันอยู่ติดกันหรือเปล่านะอันนี้กูยิงตรงไหนตรงไหนนะครับทีนี้เราก็มีภาพอันนั้นไปแล้วนะโอเคเรามาชมเกมกันต่อนะครับกินแนกเหมือนจะพิมพ์ว่าพอเหนื่อยนะครับโอเคเหนือนฝั่งนั้นจะปล่อยมังกรออกมาแล้วเราจะยันไว้หรือเปล่าเราก็ขอใส่สกิลหน่อยเถอะสโลว์ไว้โอเคกดอันติไปแล้วนะครับผมดูเหมือนฝั่งเราจะพอต้านไว้อยู่หน่อยนะครับแต่ว่าป้อมก็แตกนะครับผมฝั่งนั้นก็รัวๆกันเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหโดนโมทอสโลแล้วกินแนกเหมือนจะใส่สกิลใส่เราแล้วนาตยาก็ใช้สกิลนะครับนายาเหมือนฝั่งนั้นยังไม่ถอยนะครับผมกินแนกบวกเข้ามาแล้วเราก็ตายนะครับขาป้อมเรานะครับผมส่วนคีฟฝั่งแดงก็ทยอยกันเข้ามากันเรื่อยๆนะครับผมแหมโดดอันติโดดเข้าไปนะครับแล้วก็โดนอารัมล็อกเข้าไปได้ส่วนแวนนะครับก็ล็อกเราแล้วก็ยิงแม่ต้านไว้ไม่อยู่จริงๆนะก็จบเกมไปเลยนะครับผมเรากับดีฟีนะครับเราแพ้นะก็สำหรับเกมนี้การพากย์การพูดก็รัวๆนะครับผมไม่สบายเสียงแหบด้วยนะครับก็พูดผิดพูดถูกก็เนาะลิ้นมันพันเหมือนพูดเร็วๆแล้วหัวมันคิดไม่ทันด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับนี่เป็นคลิปที่3แล้วนะที่ผมทำแม่เราก็ยังได้อันดับที่1อยู่นะแต่ว่าเราแพ้
จะขึ้นไดมอนด์แล้วนะกี้เนี้ยครับดูเหมือนจะเป็นอาถรรพ์แถมไม่มีบัตรอะไรช่วยด้วยนะครับผม MVP ก็จะเป็นของนาตยานะครับโอเคก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ใครอยากให้ผมทำอะไรหรือว่าอยากติคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับว่าผมทำต้องแต่งเติมตรงไหนบ้างก็เม้นไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ